โลกจดจำเขาในฐานะศาสดาผู้เปลี่ยนวงการเทคโนโลยีทั้งโลก แต่คนวงใน Apple หลายคนรู้ดีว่า Steve Jobs ไม่ได้ขายแค่สินค้า เขาขายความจริงเวอร์ชันที่เขาอยากให้คุณเชื่อ และบางครั้งความจริงเวอร์ชันนั้นแรงพอจะทำให้คนฉลาดสงสัยสมองตัวเอง คำว่า reality distortion field ไม่ได้เกิดจากแฟนคลับที่อวยเกินจริง มันคือคำที่คนใกล้ตัวใช้เรียกสนามพลังของ Jobs สนามที่ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เริ่มดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา และถ้าคุณไม่เข้าใจกลไกนี้ คุณจะไม่รู้เลยว่าเวลาถูกคนพูดเก่งบีบให้ยอม คุณกำลังแพ้เหตุผลหรือแพ้การสะกดจิตหมู่ นี่ไม่ใช่คลิปเชิดชู Steve Jobs และไม่ใช่คลิปด่าเขาแบบผิวเผิน นี่คือการผ่าโต๊ะชันสูตรเพื่อดูว่าเสน่ห์ระดับศาสดาสามารถกลายเป็นอาวุธกดทับคนได้อย่างไร เพราะโลกจริงไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่พูดถูกเสมอไป โลกจริงให้รางวัลกับคนที่ทำให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเองพูดถูก สำหรับคนดูใหม่นี่คือ Money Control ช่องของคนที่ไม่อยากเป็นเหยื่อของคำพูดสวยๆและเกมอำนาจที่มองไม่เห็น กดกระดิ่งไว้ตอนนี้เลยครับ เพราะถ้าคุณอยากอ่านคนให้ออก คุณต้องฝึกเห็นกับดักก่อนที่มันจะกลายเป็นชะตาชีวิต คลิปนี้คุณจะได้เห็น 6 วิชาบิดเบือนความจริงที่ Jobs ใช้คุมห้องประชุม คุมทีมวิศวกร คุมสื่อ และบางครั้งคุมความมั่นใจของคนทั้งโลก ในพาร์ทนี้เราจะเริ่มจาก 3 วิชาแรก ความมั่นใจที่เกินจริง การตีกรอบให้โลกเหลือแค่ 2 ฝั่ง และการจี้อารมณ์จนคู่สนทนาเสียหลัก จำไว้ครับ คนที่ควบคุมอารมณ์คุณได้ไม่จำเป็นต้องชนะด้วยเหตุผล เขาแค่ต้องทำให้คุณไม่มั่นใจในความจริงของตัวเอง ก่อนคุณจะเห็นชื่อวิชาแรกให้ถามตัวเองเงียบๆ คุณเคยยอมคนคนหนึ่งไม่ใช่เพราะเขามีหลักฐาน แต่เพราะเขาพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนโลกทั้งใบผิดยกเว้นเขาไหม ข้อ 1. absolute certainty ความมั่นใจที่เกิน 100 นี่คือรากแรกของ reality distortion field ไม่ใช่เพราะ Jobs มีข้อมูลมากกว่าทุกคนเสมอไป แต่เพราะเขาพูดเหมือนข้อเท็จจริงทั้งหมด ต้องมาขออนุญาตจากความเชื่อของเขาก่อน คนทั่วไปเวลาพูดสิ่งที่ยังไม่แน่ใจ น้ำเสียงจะรั่ว สายตาจะหลบ ภาษากายจะขอพื้นที่ปลอดภัย แต่คนแบบ Jobs มักทำตรงข้าม เขาพูดสิ่งที่ยังไม่มีหลักประกันด้วยความมั่นใจเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว ลองนึกภาพทีมวิศวกรอยู่ในห้องประชุม ทุกคนรู้ว่ากำหนดเวลาที่ถูกสั่งมาแทบจะขัดกับความเป็นจริงทางเทคนิค คนทั่วไปจะเริ่มต่อรอง ขอข้อมูล ขอเวลา ขอเงื่อนไขเพิ่ม แต่ผู้นำแบบ Jobs จะหันกลับมา แล้วทำให้คำว่าเป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนเป็นความอ่อนแอของคนพูด จุดอันตรายอยู่ตรงนี้ เมื่อคนหนึ่งมั่นใจมากเกินมาตรฐานมนุษย์ สมองของอีกฝ่ายจะเริ่มตรวจสอบตัวเอง ไม่ใช่ตรวจสอบเขา นี่คือ Gaslighting 101 แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ใส่สูตรขึ้นเวทีสวย และมีผลิตภัณฑ์ล้ำยุคบังหน้า Gaslighting ไม่ได้แปลว่าต้องโกหกตรงๆเสมอไป บางครั้งมันคือการพูดซ้ำด้วยพลังสูง จนอีกฝ่ายเริ่มถามตัวเองว่า หรือเราคิดมากไปเอง หรือเรากลัวเกินไป หรือเรายังไม่เก่งพอ พอความสงสัยย้ายจากเขามาอยู่ในหัวคุณ เกมก็เปลี่ยนทันที ในทางจิตวิทยา สมองมนุษย์มีแนวโน้มใช้ความมั่นใจเป็นทางลัดในการประเมินความจริง เราไม่ได้ตรวจสอบทุกข้อมูลด้วยเหตุผลเต็มระบบ เพราะสมองประหยัดพลังงาน ถ้าใครพูดชัด นิ่ง ไม่สั่น ไม่ขอโทษ ระบบประเมินภัยในสมองจะตีความว่า คนนี้อาจรู้บางอย่างที่เราไม่รู้ นี่คือช่องโหว่ของมนุษย์ confidence bias ทำให้เราสับสนระหว่างความแน่ใจของคนพูดกับความถูกต้องของสิ่งที่พูด Jobs ถูกเล่าผ่านหลายแหล่ง รวมถึงงานเขียนและบทสัมภาษณ์ของคนใน Apple ว่าเขาสามารถปฏิเสธข้อเท็จจริงตรงหน้า แล้วกลับมาพูดอีกมุมด้วยน้ำหนักมหาศาล จนคนรอบข้างรู้สึกเหมือนโลกเพิ่งถูกเขียนใหม่ นี่ไม่ใช่พลังวิเศษ มันคือการโจมตีจุดอ่อนของสมองมนุษย์ สมองที่กลัวการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และกลัวการเป็นคนเดียวในห้องที่มองไม่เห็นภาพใหญ่ วิธีป้องกันคืออย่าถามว่าเขาพูดมั่นใจแค่ไหน ให้ถามว่าเขาพิสูจน์อะไรเราบ้าง เวลาคุณเจอคนพูดแบบนี้ในชีวิตจริง หัวหน้า คู่ค้า แฟน เพื่อนร่วมงาน อย่ารีบเถียงด้วยอารมณ์ เพราะนั่นคือสนามที่เขาถนัด ให้ดึงเกมกลับมาที่หลักฐาน ถามให้แคบ ขอเกณฑ์วัดผล ขอไทม์ไลน์ ขอสิ่งที่ตรวจสอบย้อนกลับได้ คนที่มีความจริงจริงๆจะไม่กลัวหลักฐาน แต่คนที่มีแค่สนามพลังจะเริ่มหงุดหงิดเมื่อคุณไม่ยอมถูกสะกด นี่คือเทคนิคอ่านคนข้อแรก ดูว่าเขาตอบคำถามชัดขึ้น หรือทำให้คุณรู้สึกผิดที่ถาม แต่จำไว้ครับ ความมั่นใจอย่างเดียวยังไม่พอจะคุมคนทั้งห้องได้ เพราะถ้าคนยังมีทางเลือกหลายทาง เขายังคิดเองได้ วิชาถัดไปจึงลึกกว่า มันไม่ได้บิดความจริงตรงๆ แต่มันบีบโลกทั้งใบให้เหลือประตูที่เขาอยากให้คุณเดินเข้าไป คุณอาจคิดว่าคุณกำลังเลือกเอง แต่บางครั้งทางเลือกที่วางอยู่ตรงหน้าถูกตัดแต่งมาแล้วตั้งแต่ต้น
ข้อ 2. Binary Framing การตีกรอบให้เหลือแค่ 2 ทางเลือกนี่คือศิลปะที่โหดกว่าเสียงดังเพราะมันไม่ต้องบังคับคุณมันแค่จัดโต้ความคิดใหม่จนคุณรู้สึกว่าเหลือทางเดินเพียง 2 เส้นในโลกของ Jobs ไอเดียไม่ได้มีเฉดสีเทามากนักหลายเรื่องถูกตัดสินเร็วสุดยอดหรือห่วยอัจฉริยะหรือขยะอยู่ในอนาคตหรือหลงอยู่ในอดีตเมื่อกรอบถูกตั้งแบบนี้คนในห้องไม่ได้ถกเถียงจากความจริงแล้วแต่กำลังเอาตัวรอดจากการถูกจัดอยู่ฝั่งแพ้ลองดูห้องประชุมทั่วไปถ้าหัวหน้าถามว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างสมองคนจะเปิดแต่ถ้าหัวหน้าพูดว่าคุณอยากเป็นทีมที่สร้างประวัติศาสตร์หรือเป็นทีมที่หาข้ออ้างนี่ไม่ใช่คำถามนี่คือกรงเพราะทันทีที่คุณปฏิเสธเขาคุณไม่ได้ปฏิเสธแค่แผนงานคุณกำลังถูกวางบทให้เป็นคนขี้กลัวคนไม่เชื่อคนที่ไม่เหมาะกับภารกิจใหญ่ Binary Framing ทำงานเพราะสมองมนุษย์เกลียดความซับซ้อนโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีความกดดันคอร์ติซอลสูงเวลาเหลือน้อยสายตาคนอื่นจ้องอยู่สมองจะลดรายละเอียดแล้วมองหาเส้นทางที่ลดความเจ็บปวดเร็วที่สุดถ้าผู้นำตีกรอบให้เลือกแค่ขาวกับดำคนจำนวนมากจะไม่ถามว่ามีสีเทาหรือไม่พวกเขาจะถามว่าต้องยืนฝั่งไหนถึงปลอดภัยนี่คือเหตุผลที่การเจรจาหลายครั้งคุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ต่อราคาเพราะอีกฝ่ายไม่ให้คุณถกเถียงเรื่องเงื่อนไขเขาบังคับให้คุณถกเถียงเรื่องตัวตนในประวัติศาสตร์ Apple Jobs มักถูกเล่าว่าเป็นคนแบ่งโลกอย่างรุนแรงสินค้าบางชิ้นอาจถูกยกเป็นอนาคตส่วนสิ่งที่ไม่เข้ากับวิสัยทัศน์อาจถูกตัดทิ้งอย่างไม่ลังเลด้านสว่างคือมันสร้างโฟกัสองค์กรไม่จมอยู่กับการประนีประนอมแต่ด้านมืดคือคนรอบตัวอาจหยุดเสนอความจริงเพราะกลัวถูกโยนไปอยู่ฝั่งผิดและเมื่อองค์กรเริ่มเงียบไม่ใช่เพราะทุกคนเห็นด้วยแต่มักเพราะทุกคนเรียนรู้แล้วว่าความจริงบางแบบพูดออกไปแล้วเจ็บนี่คือจุดที่คุณต้องอ่านคนให้ออกคนที่ใช้ binary framing เก่งจะไม่พูดว่าผมกำลังบีบคุณอยู่เขาจะทำเหมือนกำลังยกระดับคุณเขาจะพูดให้การยอมตามเขาดูเหมือนความกล้าหาญและการตั้งคำถามดูเหมือนความขี้แพ้ในเกมอำนาจนี่คือการเปลี่ยนสนามจากเหตุผลไปเป็นศักดิ์ศรีวิธีแก้คือสร้างทางเลือกที่ 3พูดกลับแบบนิ่งๆว่าผมไม่เลือกระหว่าง2กรอบนี้เรามาดูเงื่อนไขจริงกันก่อนถ้าคุณอยู่ในการเจรจาแล้วอีกฝ่ายพูดว่าจะเอาหรือไม่เอาจะกล้าหรือจะกลัวจะโตหรือจะจมอยู่ที่เดิมให้รู้ทันทีว่านั่นอาจไม่ใช่ความจริงแต่มันคือเฟรมมิ่งเขากำลังบีบโลกให้เล็กเพื่อให้คุณเคลื่อนที่ง่ายขึ้นในทิศทางของเขาคำถามที่ควรถามกลับคือมีทางเลือกอื่นที่ไม่ถูกพูดถึงหรือไม่ต้นทุนของแต่ละทางคืออะไรและใครได้ประโยชน์ที่สุดจากกรอบนี้คนที่ต้องการความจริงจะยอมขยายกรอบแต่คนที่ต้องการอำนาจจะรีบเร่งให้คุณเลือกลองเช็คตัวเองตอนนี้ครับใน30วันที่ผ่านมาคุณตัดสินใจเรื่องใหญ่กี่ครั้งเพราะถูกทำให้รู้สึกว่ามีแค่2ทางเลือกเท่านั้นถ้าคำตอบทำให้คุณอึดอัดพิมพ์เลขนั้นไว้ใต้คลิปไม่ใช่เพื่อช่วยช่องแต่เพื่อให้คุณเห็นหลักฐานพฤติกรรมของตัวเองเพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การถูกบีบครั้งเดียวแต่คือการชินกับกรงจนเรียกมันว่าเหตุผลอย่างไรก็ตามการตีกรอบยังเป็นเกมของความคิดถ้าคุณมีสติพอคุณยังถอยออกมาดูโครงสร้างได้แต่วิชาถัดไปอันตรายกว่าเพราะมันไม่โจมตีสมองส่วนเหตุผลก่อนมันโจมตีระบบอารมณ์ของคุณโดยตรงเหมือนปิดไฟในห้องควบคุมแล้วบอกให้คุณตัดสินใจตอนมองไม่เห็นบางคนไม่ได้ชนะคุณด้วยคำตอบเขาชนะคุณด้วยการทำให้หัวใจคุณเต้นผิดจังหวะข้อ 3. Emotional Hijacking การจี้อารมณ์จนคนเสียสมดุลนี่คือหนึ่งในวิชาที่ทำให้ Jobs น่าหลงไหลและน่ากลัวในเวลาเดียวกันเพราะเสน่ห์ของเขาไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงมันสลับระหว่างความอบอุ่นความฝันแรงบันดาลใจและความก้าวร้าวแบบฉับพลันคนที่อยู่ใกล้บุคลิกแบบนี้จะเริ่มเหมือนนักมวยที่เดาจังหวะหมัดไม่ได้1 นาทีถูกยกขึ้นฟ้าอีกนาทีถูกกระแทกลงพื้นพอระบบอารมณ์แกว่งหนักการตัดสินใจจะไม่คมเหมือนเดิมในหลายเรื่องเล่าจากคนเคยทำงานใกล้ Jobs เขาสามารถทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจใหญ่แล้วในอีกจังหวะหนึ่งก็ทำให้คนเดียวกันรู้สึกเล็กไร้ค่าและต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่ทั้งหมดนี่คือการให้และถอนรางวัลทางอารมณ์ไม่ต่างจากโดพามีนสล็อตแมชชีนคุณไม่รู้ว่ารอบต่อไปจะได้คำชมหรือโดนทำลายความมั่นใจความไม่แน่นอนแบบนี้ทำให้สมองติดกับได้ง่ายมากเพราะมนุษย์ไม่ได้เสพแค่รางวัลมนุษย์เสพรางวัลที่คาดเดาไม่ได้
Emotional hijacking ทำงานผ่านอะมิกดาลาส่วนของสมองที่เกี่ยวกับภัยคุกคามเมื่อคนตรงหน้าสลับจากยิ้มเป็นแข็งจากชมเป็นตัดสินจากเปิดพื้นที่เป็นกดดันระบบประสาทของคุณจะเข้าโหมดเอาตัวรอดคุณจะเริ่มพูดเพื่อหยุดความตึงเครียดไม่ใช่พูดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ตัวเองนี่คือเหตุผลที่หลายคนยอมรับเงื่อนไขแย่ๆเพียงเพราะอยากให้บรรยากาศกลับมาดีและนี่คือจุดที่นักอ่านคนต้องมองให้ออกอารมณ์ดีของเขาเป็นความจริงหรือเป็นรางวัลที่เขาใช้ล่อคุณในโลกธุรกิจเทคนิคนี้ไม่จำเป็นต้องเกิดจากจ็อบส์เท่านั้นคุณเห็นได้ในหัวหน้าบางคนที่วันหนึ่งทำเหมือนคุณคือคนสำคัญอีกวันหนึ่งทำเหมือนคุณเป็นภาระคุณเห็นได้ในคู่ค้าที่ชมคุณว่าเก่งแล้วกดดันให้ลดราคาคุณเห็นได้ในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายให้ความหวังเป็นช่วงๆเพื่อให้คุณวิ่งไล่การยอมรับกลไกเหมือนกันหมดเขาทำให้คุณโหยหาจังหวะที่เขาอ่อนโยนจนคุณยอมจ่ายแพงเพื่อไม่ให้เขากลับไปเย็นชาตรงนี้ต้องพูดให้ชัดไม่ใช่ทุกคนที่อารมณ์ขึ้นลงคือคนชั่วมนุษย์มีวันที่เหนื่อยมีแรงกดดันมีอารมณ์หลุดได้แต่ถ้ารูปแบบนั้นเกิดซ้ำและทุกครั้งผลลัพธ์คือคุณเสียเปรียบเสียเงินเสียเวลาเสียจุดยืนนั่นไม่ใช่อารมณ์ธรรมดาแล้วนั่นคือระบบควบคุมวิธีป้องกันคือแยกอารมณ์ออกจากข้อเสนออย่าตอบตกลงตอนถูกชมจนลอยและอย่าตอบยอมแพ้ตอนถูกกดจนกลัวให้ขอเวลาคิดเสมอแม้เพียง10 นาทีเพราะระยะห่างเล็กๆคือสิ่งที่ดึงสมองเหตุผลกลับมาถ้าคุณต้องเจอคนแบบนี้ในห้องเจรจาให้สังเกต3อย่าง 1. เขาเปลี่ยนอารมณ์เร็วเกินบริบทไหม 2. ทุกครั้งที่คุณเริ่มตั้งคำถามเขาทำให้อารมณ์ในห้องหนักขึ้นหรือไม่ 3. หลังจบบทสนทนาคุณรู้สึกชัดขึ้นหรือรู้สึกผิดทั้งที่ยังไม่รู้ว่าผิดอะไรถ้าคำตอบเริ่มเอียงไปทางข้อหลังอย่าเพิ่งเรียกมันว่าเคมีอย่าเพิ่งเรียกมันว่าแรงบันดาลใจให้เรียกมันตามหน้าที่ของมันก่อนมันคือการควบคุมสภาวะประสาทของคุณนี่คือจุดที่หลายคนเริ่มระแวงและดีแล้วครับเพราะการระแวงอย่างมีสติดีกว่าการไว้ใจแบบไร้ระบบถ้าคุณรู้จักคนที่มักยอมคนพูดเก่งยอมเพราะเกรงใจยอมเพราะไม่อยากทำลายบรรยากาศส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่เขาจะเสียอีก10 ปีให้กับคนที่รู้วิธีกดปุ่มอารมณ์ของเขาแต่สำหรับคุณอย่าหยุดแค่การป้องกันตัวให้ขโมยบทเรียนแบบมีวินัยคนมีอำนาจไม่ใช่คนที่อารมณ์ดังที่สุดแต่คือคนที่ทำให้ห้องทั้งห้องปรับอารมณ์ตามจังหวะของเขาได้ Closing punch ของข้อนี้คือถ้าคุณไม่รู้ว่าอารมณ์ตัวเองถูกลากไปทางไหนคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าการตัดสินใจของคุณเป็นของคุณจริงหรือเปล่าและนี่เพิ่งเป็นครึ่งแรกของเกมเท่านั้นเพราะหลังจากจ็อบส์ทำให้คนเชื่อทำให้คนเลือกและทำให้คนเสียสมดุลได้แล้ววิชาถัดไปจะมืดกว่าเดิมมันคือการทำให้ความคิดของคนอื่นกลายเป็นทรัพย์สินของเขาโดยที่เจ้าของไอเดียยังถือปรบมือให้ด้วยซ้ำคุณอาจคิดว่าไอเดียเป็นของคนที่คิดมันก่อนแต่ในห้องที่มีคนบิดความจริงเก่งไอเดียเป็นของคนที่เล่าใหม่ได้ทรงพลังกว่าข้อ 4. ขโมยไอเดียแล้วครอบครองเรื่องเล่าครับนี่คือวิชาที่โหดที่สุดในเชิงอัตตราเพราะมันไม่ได้ขโมยแค่ความคิดแต่มันขโมยสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของความจริงคุณเสนออะไรบางอย่างในห้องประชุมเขาปัดทิ้งเหมือนมันไร้ค่าแต่ผ่านไปไม่กี่วันเขาพูดสิ่งเดียวกันด้วยน้ำเสียงหนักแน่นกว่าและทุกคนกลับพยักหน้าเหมือนเพิ่งเห็นแสงสว่างนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะมนุษย์ไม่ได้เชื่อไอเดียจากคุณภาพอย่างเดียวมนุษย์เชื่อไอเดียจากพลังของผู้ถือมันถ้าคนพูดมีสเตตัสสูงกว่าสมองของคนฟังจะเกิด authority bias คือให้น้ำหนักกับแหล่งที่มามากกว่าเนื้อหาที่แท้จริงนี่คือเหตุผลที่ไอเดียเดียวกันออกจากปากคนธรรมดาแล้วดูเพ้อฝันแต่ออกจากปาก CEO แล้วดูเป็นวิสัยทัศน์ในโลกของ Apple เรื่องเล่าประเภทนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวอดีตคนในองค์กรหลายคนเคยเล่าว่าจ็อบส์สามารถปฏิเสธความคิดหนึ่งอย่างรุนแรงแล้วกลับมานำเสนอแนวคิดใกล้เคียงกันเหมือนมันเป็นการตัดสินใจของเขาตั้งแต่แรกสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเขาจำได้หรือไม่จำได้แต่คือระบบอำนาจรอบตัวเขาทำให้เวอร์ชันของเขากลายเป็นเวอร์ชันทางการและเมื่อเรื่องเล่าทางการเกิดขึ้นเจ้าของไอเดียตัวจริงมักพูดยากทันทีกลไกนี้ทำงานผ่าน narrative ownership ใครเป็นคนเล่าเรื่องสุดท้ายคนนั้นมักกลายเป็นเจ้าของความหมายเหมือนนักมายากลที่ไม่ได้สร้างเหรียญขึ้นมาแต่ทำให้คนทั้งห้องเชื่อว่าเหรียญปรากฏจากมือของเขาในการเจรจาคนที่ครอบครองเรื่องเล่าไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลมากที่สุดเขาแค่ต้องจัดเฟรมให้คนอื่นจำว่าชัยชนะนั้นเกิดจากเขาตรงนี้คือบทเรียนของคนที่ต้องอ่านคนให้ขาดถ้าคุณทำงานกับคนพูดเก่งอย่าโยนไอเดียเปล่าๆเข้าห้องให้ทิ้งร่องรอยไว้เสมอ
เขียนเป็นเมมโมส่ง follow up หลังประชุมสรุปว่าใครเสนออะไรและข้อถัดไปต้องทำอะไรเพราะในโลกจริงความจำของคนในห้องไม่ใช่หลักฐานสิ่งที่อยู่บนกระดาษต่างหากคือเกราะป้องกันการถูกกลืนแต่ถ้าคุณต้องใช้เทคนิคนี้แบบไม่สกปรกให้เรียนด้านสว่างของมันอย่าแย่งไอเดียของคนอื่นแต่จงเป็นคนที่ทำให้ไอเดียนั้นมีชีวิตคนจำนวนมากคิดได้แต่พูดไม่ชัดวางลำดับไม่เป็นเชื่อมกับเป้าหมายธุรกิจไม่ได้ถ้าคุณสามารถแปลงความคิดดิบให้กลายเป็นภาพที่คนทั้งทีมเข้าใจคุณจะมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นโดยไม่ต้องขโมยเครดิตใครลองส่องตัวเองตรงนี้กี่ครั้งแล้วที่คุณพูดว่าผมเคยคิดเรื่องนี้แล้วแต่ไม่มีใครฟังคำถามที่เจ็บคือคุณคิดจริงหรือคุณแค่ปล่อยให้ไอเดียของตัวเองไม่มีโครงสร้างพอจะถูกเชื่อถ้าคุณอยากชนะเกมความคิดคุณต้องหยุดเป็นแค่คนคิดแล้วเริ่มเป็นคนคุมเรื่องเล่า Closing punch ของข้อนี้คือไอเดียที่ไม่มีหลักฐานไม่มีเฟรมและไม่มีเจ้าของเรื่องเล่าที่แข็งแรงจะถูกคนที่มั่นใจกว่ากลืนไปอย่างเงียบๆแต่ยังมีอาวุธที่ดิบกว่านั้นเพราะบางครั้งจ็อบส์ไม่ต้องพูดมากเลยเขาแค่จ้องและคนทั้งห้องก็เริ่มถอยเองลองนึกถึงวินาทีที่คนตรงหน้าไม่พูดอะไรแต่สายตาของเขาทำให้คุณรีบอธิบายรีบแก้ตัวรีบลดราคาตัวเองนั่นไม่ใช่ความเงียบธรรมดามันคือแรงกดดันที่ไม่มีเสียงข้อ 5. จ้องตาเพื่อยึดพื้นที่อำนาจครับหลายคนประเมินภาษากายต่ำเกินไปเพราะคิดว่าอำนาจอยู่ในคำพูดแต่ในห้องเจรจาจริงบางครั้งอำนาจเริ่มตั้งแต่ก่อนประโยคแรกคนที่นิ่งกว่าช้ากว่าและไม่หลบสายตามักบังคับให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองต้องเติมช่องว่างนั้นและทันทีที่คุณรีบพูดเพื่อแก้ความอึดอัดคุณก็เริ่มเสียพื้นที่แล้วสตีฟ จ็อบส์มีภาพจำเรื่องสายตาที่แรงมากอดีตคนที่เคยทำงานใกล้เขาหลายคนเล่าว่าเขาสามารถจ้องแบบทะลุเข้าไปในตัวคนจนอีกฝ่ายรู้สึกเหมือนกำลังถูกสแกนนี่ไม่ใช่เวทมนต์มันคือ dominance signal สัญญาณทางร่างกายที่บอกว่าผมไม่กลัวแรงปะทะนี้คุณต่างหากที่ต้องพิสูจน์ตัวเองและเมื่อคนหนึ่งนิ่งเกินปกติอีกคนมักเริ่มขยับเกินจำเป็นกลไกทางจิตวิทยาอยู่ที่ threat response มนุษย์ถูกออกแบบให้อ่านสายตาเพราะสายตาในธรรมชาติแปลว่าอีกฝ่ายกำลังสนใจเราจะโจมตีเราจะตัดสินเราหรือจะให้สถานะกับเราเมื่อคุณถูกจ้องโดยไม่รู้เจตนาคอร์ติซอลจะเริ่มทำงานร่างกายจะหาทางลดภัยคุกคามบางคนหัวเราะกบเกลื่อนบางคนพูดมากขึ้นบางคนยอมรับข้อเสนอเร็วเกินไปเพื่อให้แรงกดดันนั้นจบลงนี่คือเหตุผลที่คนพูดเก่งบางคนไม่ได้เก่งเพราะพูดตลอดเวลาแต่เก่งเพราะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดความเงียบที่ถูกใช้ถูกจังหวะทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดความมั่นใจคุณพูดข้อเสนอไปเขาไม่ตอบทันทีเขาแค่จ้องแล้วปล่อยให้สมองคุณแต่งเรื่องเองว่าข้อเสนอของคุณคงแย่ราคาคงสูงไปคุณคงเรียกร้องมากเกินไปทั้งที่ความจริงเขาอาจยังไม่ได้คิดอะไรลึกเลยแต่คุณลดตัวเองไปแล้วครึ่งหนึ่งใน3ก๊กซูมาอี้ไม่ได้ชนะเพราะพูดเยอะเขาชนะเพราะทนความเงียบได้นานกว่าคนใจร้อนแพ้ก่อนตั้งแต่ในอกยังไม่ทันถึงสนามรบในโลกเจรจาหลักการเดียวกันทำงานทุกวันคนที่ทนความอึดอัดไม่ได้จะเป็นฝ่ายยอมเปิดไพ่ก่อนส่วนคนที่คุมร่างกายตัวเองได้จะทำให้อีกฝ่ายเปิดเผยแรงจูงใจโดยไม่ต้องบีบถามตรงๆวิธีป้องกันไม่ใช่จ้องกลับแบบเด็กเล่นเกมอำนาจวิธีป้องกันคือกลับมาอยู่ในร่างกายตัวเองวางเท้าให้มั่นลดความเร็วในการพูดจดประเด็นก่อนตอบและอย่าปล่อยให้สายตาของอีกฝ่ายกลายเป็นผู้กำหนดมูลค่าของคุณถ้าเขาเงียบคุณไม่จำเป็นต้องรีบเติมคุณสามารถพูดว่าขอผมทบทวนตัวเลขนี้ก่อนหรือผมอยากแยกความรู้สึกออกจากเงื่อนไขประโยคแบบนี้ดึงเกมกลับมาที่ข้อเท็จจริงและถ้าคุณจะใช้พลังสายตาใช้เพื่อส่งสัญญาณความนิ่งไม่ใช่เพื่อกดคนให้เล็กลงมองเพื่อฟังไม่ใช่มองเพื่อข่มเพราะคนระดับสูงจริงไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นสั่นเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองมีอำนาจเขาแค่ไม่ปล่อยให้ความสั่นของคนอื่นลากเขาออกจากจุดยืน Closing punch ของข้อนี้คือคนที่คุมสายตาและความเงียบได้มักคุมจังหวะของห้องได้แต่จ็อบส์ยังมีวิชาสุดท้ายที่อันตรายกว่าการจ้องเพราะมันไม่ได้บีบแค่คนตรงหน้ามันบีบความเป็นไปได้ทั้งระบบให้โค้งตามคำสั่งของเขาคุณอาจเคยเจอคนที่บอกว่าทำให้เสร็จภายในวันศุกร์ทั้งที่ทุกข้อมูลบอกว่าเป็นไปไม่ได้คำถามคือเขาโง่จริงหรือเขากำลังทำลายกรอบความเชื่อของคุณข้อ 6
สั่งสิ่งเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริงครับนี่คือแกนกลางของ Reality Distortion Field ไม่ใช่แค่การพูดสวยแต่คือการประกาศความจริงใหม่ต่อหน้าคนที่ถือข้อมูลจริงอยู่ในมือวิศวกรบอกว่าทำไม่ได้ตารางเวลาบอกว่าไม่ทันทรัพยากรบอกว่าไม่พอแต่ Jobs จะกดดันจนคำว่าเป็นไปไม่ได้กลายเป็นแค่ข้อแก้ตัวของคนที่ยังไม่พยายามพอเคสที่มักถูกพูดถึงคือเรื่องกระจก iPhone รุ่นแรกตามเรื่องเล่าจากโลกธุรกิจJobs ต้องการหน้าจอกระจกที่ทนรอยและผลักดันให้ Corning เร่งผลิต Gorilla Glass ในเวลาที่สั้นมากเรื่องนี้มักถูกใช้เป็นตำนานของวิสัยทัศน์แต่ด้านมืดคือแรงกดดันระดับนั้นสามารถทำให้คนทั้งระบบรู้สึกว่าข้อจำกัดทางฟิสิกส์เป็นความผิดทางศีลธรรมของตัวเองถ้าทำไม่ได้คุณไม่ใช่แค่ทำงานไม่ทันคุณกลายเป็นคนไม่เชื่อในอนาคตกลไกนี้คือ goal escalation การยกระดับเป้าหมายให้สูงจนสมองเดิมรับไม่ไหวเมื่อมนุษย์เจอเป้าหมายที่ใหญ่เกินกรอบจะเกิด2ทาง 1. พังและยอมแพ้ 2. ตัดทุกอย่างที่ไม่จำเป็นทิ้งแล้วหาทางลัดใหม่ Jobs เดิมพันกับทางที่ 2เขาใช้แรงกดดันเป็นค้อนทุบกรอบวิธีคิดเดิมและบางครั้งมันสร้างนวัตกรรมจริงแต่มันก็เผาคนไปพร้อมกันด้วยนี่คือจุดที่ต้องมองอย่างเยือกเย็นคนโลกสวยจะบอกว่าเขาแค่ผลักดันคนให้ดีที่สุดคนที่เกลียดเขาจะบอกว่าเขาเป็นเผด็จการทางอารมณ์ความจริงอยู่ตรงกลางที่น่ากลัวกว่าเขาเข้าใจว่ามนุษย์จำนวนมากไม่ได้ติดเพดานความสามารถแต่ติดเพดานความเชื่อและเขาใช้ความกลัวความละอายสถานะและความอยากเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อบีบให้คนทะลุเพดานนั้นแต่เครื่องมือนี้อันตรายมากถ้าคุณเจอหัวหน้าที่สั่งสิ่งเป็นไปไม่ได้โดยไม่มีทรัพยากรไม่มีการตัดสิ่งไม่จำเป็นไม่มีการรับผิดชอบร่วมนั่นไม่ใช่ leadership นั่นคือการผลักต้นทุนทั้งหมดไปไว้บนระบบประสาทของลูกทีมต่างจากผู้นำที่โหดแต่มีโครงสร้างคนประเภทหลังอาจตั้งเป้าสูงแต่เขาจะช่วยตัด noise เคลียร์ลำดับความสำคัญและรับแรงปะทะจากข้างบนให้ทีมวิธีรับมือคือถามกลับด้วยคำถามเชิงระบบไม่ใช่เถียงว่าเป็นไปไม่ได้ทันทีให้ถามว่าถ้าเดดไลน์นี้เป็นเป้าหมายจริงเราจะตัดอะไรออกใครมีอำนาจตัดสินใจเร็วขึ้นงบประมาณส่วนไหนปลดล็อกได้ความเสี่ยงอะไรที่ยอมรับได้คำถามแบบนี้บังคับให้ความฝันกลับมาแตะพื้นถ้าเขาเป็นผู้นำจริงเขาจะคุยเรื่องเทรดออฟแต่ถ้าเขาเป็นแค่คนเสพอำนาจเขาจะโกรธที่คุณทำให้เวทมนต์ของเขาต้องเจอกับตัวเลขนี่คือเส้นแบ่งสำคัญวิสัยทัศน์ที่แท้จริงต้องยอมแลกบางอย่างอย่างมีสติแต่การบิดเบือนความจริงมักเรียกร้องทุกอย่างจากคนอื่นโดยไม่ยอมรับต้นทุนของตัวเองถ้าคุณอยากขโมยเทคนิคนี้ไปใช้อย่าสั่งคนให้ทำสิ่งเป็นไปไม่ได้เฉยๆให้สร้างเงื่อนไขที่ทำให้สิ่งเป็นไปไม่ได้มีทางเดินที่โหดแต่จริงตัดงานปลอมปิดประชุมไร้สาระให้สิทธิ์ตัดสินใจและรับผิดชอบผลลัพธ์ร่วมกันนั่นคือ leverage ไม่ใช่การกดขี่เราใกล้ถึงข้อที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับวิชาทั้งหมดนี้ไม่ได้แยกกันความมั่นใจทำให้คนสงสัยตัวเองกรอบ2ทางเลือกทำให้คนเลือกตามเขาอารมณ์ทำให้คนเสียสมดุลไอเดียถูกยึดผ่านเรื่องเล่าสายตายึดพื้นที่ในห้องและเดดไลน์เป็นไปไม่ได้ยึดอนาคตของทั้งทีม Closing punch สุดท้ายคือ Jobs ไม่ได้บิดความจริงเพราะเขาไม่เห็นความจริงเขาเห็นมันแล้วเลือกกดทับมันด้วยเจตจำนงที่แรงกว่าบางครั้งโลกได้ผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์แต่บางครั้งคนรอบตัวต้องจ่ายด้วยความกลัวความเหนื่อยและตัวตนที่ถูกกลืนไปเงียบๆถ้าฟังมาถึงตรงนี้คุณไม่ได้แค่เรียนเล่น Steve Jobs คุณกำลังเห็นแผนผังของคนที่ใช้เสน่ห์ความมั่นใจและแรงกดดันเพื่อสร้างความจริงใหม่ต่อหน้าคุณและถ้าคุณเคยยอมใครบางคนทั้งที่ลึกๆรู้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องคลิปนี้กำลังบอกคุณว่าปัญหาอาจไม่ใช่คุณอ่อนแอแต่คุณไม่รู้ทันเครื่องมือของเขาวิชาแรกคือ absolute certainty ความมั่นใจที่แรงพอจะทำให้คุณสงสัยหลักฐานของตัวเองวิชาที่2คือ binary framing การบีบโลกให้เหลือ2ทางจนคุณเลือกทางที่เขาเตรียมไว้วิชาที่3คือ emotional hijacking การดึงระบบประสาทของคุณออกจากเหตุผลก่อนให้คุณตัดสินใจวิชาที่4คือ theft of ideas ถ้าคุณไม่ครอบครองเรื่องเล่าคนอื่นจะครอบครองไอเดียแทนคุณวิชาที่5คือ the unblinking stare สายตาและความเงียบสามารถทำให้คนลดราคาตัวเองได้และวิชาที่6คือ imposing the impossible การบีบกรอบความเชื่อจนคนสร้างปาฏิหาริย์หรือพังอยู่ข้างในโดยไม่มีใครเห็น
นี่คือระบบเดียวกันทั้งหมด มันเริ่มจากการทำให้คุณไม่แน่ใจ จากนั้นทำให้คุณเลือก ทำให้คุณเสียสมดุล ยึดความคิดของคุณ ยึดพื้นที่ทางร่างกาย แล้วสุดท้าย ยึดนิยามของคำว่าเป็นไปได้ คนส่วนใหญ่แพ้เกมนี้เพราะมัวถามว่าเขาพูดจริงไหม แทนที่จะถามว่าเขากำลังทำอะไรกับสมองของเรา จากวันนี้อย่าเกลียดพลังแบบนี้แบบคนอ่อนแอ และอย่าบูชามันแบบแมงเม่า ให้ศึกษาแยกชิ้นส่วน เอาด้านที่เป็น leverage มาใช้ และตัดด้านที่เป็นการทำลายคนออกไป เพราะคนที่อ่านคนเป็นไม่ใช่คนที่ไม่เคยถูกสะกด แต่คือคนที่รู้ตัวทันก่อนจะเซ็นชีวิตตัวเองให้คนอื่น ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเห็นชื่อของใครบางคนในหัว กดเซฟไว้ครับ ไม่ใช่เพื่อช่วยช่อง แต่เพื่อกลับมาทบทวนก่อนเข้าห้องเจรจาครั้งต่อไป เพราะเครื่องมือพวกนี้มักไม่ดัง มันมาในรูปน้ำเสียง สายตา ความเงียบ และคำว่าเป็นไปไม่ได้ที่ถูกโยนใส่คุณ และถ้าคุณยังรู้สึกว่าแค่รู้ทันยังไม่พอ คลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณไปดูเครื่องมืออีกชุดหนึ่งสำหรับรับมือคนท็อกซิก คนพูดเก่ง และคนที่ใช้จิตวิทยาเป็นอาวุธในชีวิตจริง เพราะการอ่านคนได้เป็นแค่ครึ่งเดียวของเกม อีกครึ่งคือการไม่ปล่อยให้เขาอ่านจุดอ่อนของคุณก่อน พลังที่ไม่มีศีลธรรมจะเปลี่ยนวิสัยทัศน์ให้กลายเป็นกรงแต่คนที่รู้ทันพลังจะใช้มันสร้างทางออก โดยไม่ต้องกลายเป็นเผด็จการเสียเอง และนี่คือ Money Control สวัสดีครับ